ใครที่เป็นคนขับและก็คิดว่าตัวเองต้องห่วงให้เตรียมตัวห่วงมาเลยนะครับแล้วมาชั่งที่กองเวรเดี๋ยวผมจะทำประวัติไว้นะครับแล้วตัวถ่วงตอนนี้นะครับตัวที่ถ่วงนะครับท่านเอาไปถ่วงในเรือเอาผูกง่ายๆแกะง่ายๆวันนี้ต้องมีการตรวจสอบกันตลอดเวลานะครับเข้าของเสร็จเรียบร้อยผมตรวจสอบปุ๊บชักขาดท่านผู้ชายเนี่ยนะครับเอาตรงๆอย่าตรงกับอย่าโกงกับช่างนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราจริงจังหน่อยวันนี้รุ่นซุปเปอร์แชมป์MJ2รุ่นนี้มันลงขัน20,000ทุกอย่างต้องละเอียดยิบเลยนะครับตามนั้นนะครับใครยังไม่ช่างเรือใครยังไม่วัดมาที่กองบริการเลยไหวหรอ